วัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งนะครับท่ออินเตอร์ครับท่ออลูมิเนียมแทนท่อเดิมครับของรถ Isuzu D-Max ตัวเก่านะครับผมท่อตัวนี้เป็นของเฟกนะครับสั่งมาจาก Lazada นะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับของที่ได้ก็นี่นะครับท่อแล้วก็อุปกรณ์รัดนะครับเราจะเปลี่ยนแทนชุดนี้นะครับตัวนี้มันแตกนะครับมันชอบแตกครับผมเอาเทปพันไว้แล้วก็ไม่อยู่นะครับเลยต้องเปลี่ยนถ้าเอาแค่ตัวนี้นะครับที่เขามีขายกันก็อยู่ประมาณเฉพาะนี้นะครับเป็นสแตนเลสหรือเป็นอลูมิเนียมครับประมาณก็900 ถึง 1,000แล้วครับพันนิดๆก็มีครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อยกชุดเลยครับหมดนี่เลยก็เพิ่มอีก1,000เดียวครับเป็น 2,000เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดเปลี่ยนกันเองนะครับถอดท่อนี้กับถอดท่อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
like a Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.